เราเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์มากเกินไปจนลืมความเป็นมนุษย์ไปหรือเปล่าก็คือว่ามีคนไข้คนหนึ่งมาโรงพยาบาลในช่วงพักกลางวันก็มาถามว่าคุณหมอเนี่ยต้องพักกลางวันด้วยหรอเพราะโรงพยาบาลมีมนุษย์และมนุษย์พึ่งพาการแพทย์แต่ใครกันล่ะที่จะนึกถึงความเป็นมนุษย์ที่ซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลมาหาคำตอบไปพร้อมกันได้ในมนุษย์โรงพยาบาล EP 1 นี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมนุษย์โรงพยาบาลวันนี้อยู่กับดิฉันนนทพรศรีรักษาหรือว่าอุ้มนิสิตชั้นปีที่3คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและดิฉันแอลชัยดาโชติรัตน์จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่2ค่ะค่ะก็วันนี้นะคะก็ทั้งแอลแล้วก็อุ้มนะคะกับรายการมนุษย์โรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ด้วยกันกับ EP 1 เลยใช่แล้วในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราอัดรายการกันเนี่ยที่คณะแพทยศาสตร์ค่ะต้องค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยอุ้มก็แอบทราบมาว่านี่เป็นครั้งแรกที่แอลมาที่คณะของอุ้มเลยใช่ไหมคะใช่แล้วพี่อุ้มเมื่อกี้คือเราเดินเข้ามาคือเกือบหลงเพราะว่าเป็นครั้งแรกจริงเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วคณะของเรา2 คนเนี่ยคณะอักษรศาสตร์เนาะแล้วก็คณะแพทยศาสตร์เนี่ยจริงๆก็อยู่ค่อนข้างที่จะห่างกันมากๆเลยของแอลเนี่ยอยู่ใกล้ๆไปทางฝั่งจุฬาใหญ่เนาะส่วนของอุ้มเนี่ยก็อยู่อีกฝั่งถนนนึงเลยก็ไม่แปลกที่จะไม่เคยมาหากันจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างที่อุ้มสังเกตด้วยคือว่าคณะอักษรศาสตร์เนี่ยกับคณะแพทยศาสตร์เนี่ยเวลาคนข้างนอกมองเข้ามาเนี่ยเขามักจะมองว่าเป็น2คณะที่เรียนเนื้อหาที่แตกต่างกันแบบสุดๆเหมือนอยู่ตรงข้ามกันเลยใช่แล้วหรือเป็นแบบตัวแทนของสายวิทย์ตัวแทนของสายศิลป์อะไรอย่างนี้เลยใช่แล้วค่ะพี่อุ้มซึ่งเราก็คิดว่าจริงตอนแรกนะก่อนเข้ามหาลัยเนี่ยเราคิดว่าก็คงจะแตกต่างกันจริงๆนั่นแหละแต่พอเข้ามาเรียนปุ๊บแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่อุ้มนะคะจากก่อนหน้านี้เนาะก็รู้สึกว่าก็มีบางส่วนที่คล้ายคลึงกันใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจทั้งเราเองแล้วก็หลายๆคนด้วยว่าจริงๆแล้วมันสามารถคล้ายกันได้แต่ว่าก่อนอื่นเลยที่เราจะไปพูดถึงความคล้ายคลึงกันของ2ศาสตร์นี้ค่ะเรามาขอเช็คความเข้าใจพื้นฐานก่อนเลยดีกว่าโดยอุ้มเนี่ยที่เป็นนิสิตคณะแพทย์เนาะก็จะต้องตอบคำถามของแอลส่วนแอลต้องตอบคำถามของอุ้มได้ถ้าอย่างนั้นเราขอถามพี่อุ้มคำถามแรกว่าถ้าพูดถึงคำว่ามนุษยศาสตร์เนี่ยพี่อุ้มนึกถึงอะไรบ้างคะโอเคต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าตอบในฐานะนิสิตแพทย์เนาะอาจจะมีความโบโบเบ้เบ้เก้ๆกลางๆบ้างแต่ว่าพูดในความเข้าใจของเราละกันอย่างแรกเลยเนี่ยคำว่ามนุษยศาสตร์เนาะที่แอลถามเรารู้สึกว่ามันคือศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์และสิ่งที่มนุษย์เนี่ยไปเกี่ยวข้องด้วยและอย่างแรกเลยที่อุ้มนึกถึงถ้าให้นึกแบบเร็วๆค่ะรู้สึกว่าอย่างคณะแอลในอักษรศาสตร์หรือว่ามนุษยศาสตร์เนี่ยเขาเรียนกันเกี่ยวกับภาษาถูกต้องซึ่งอุ้มก็รู้สึกว่ามันก็จริงนะเพราะภาษาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยึดโยงมนุษย์ไปด้วยกันแล้วไม่ว่ามนุษย์คนไหนๆเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาเนาะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อยู่กับมนุษย์มาตลอดตั้งแต่มีมนุษย์มาเลยถูกต้องค่ะใช่แล้วทีนี้พอมาอย่างที่2ที่อุ้มนึกถึงเลยค่ะเพราะอุ้มก็เคยได้ยินมาว่าเด็กอักษรหรือเด็กมนุษย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนแค่ภาษาเขายังเรียนอย่างอื่นอีกด้วยอุ้มนึกถึงการเรียนเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมหรือว่าดนตรีต่างๆที่มันมีมาแต่ละยุคสมัยค่ะใช่และอย่างที่3ก็คือนึกถึงเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพราะว่ามนุษยศาสตร์เนี่ยศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์แต่ก็คงไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์แค่ยุคเดียวก็ต้องศึกษาย้อนกลับไปด้วยว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันมีผลต่อสิ่งที่มนุษย์เป็นอยู่ปัจจุบันยังไงใช่แล้วพี่วุ้นคำตอบคือแบบปรบมือเหมือนนั่งแบบเรียนที่คณะอักษรด้วยกันโอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอุ้มเนี่ยมีเพื่อนเป็นเด็กอักษรหลายคนค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสฟังเกี่ยวกับคณะอักษรเนี่ยบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์จริงๆใช่แล้วก็คือมันจะมีประโยคนึงที่คิดว่าเด็กอักษรหลายคนน่าจะรู้จักกันนั่นก็คือประโยคที่ว่าเรียนอักษรเนี่ยเรียนเพื่อทำความเข้าใจมนุษย์นั่นเองโอเคผ่านของอุ้มไปแล้วได้เวลาที่อุ้มจะต้องลองภูมิความรู้พื้นฐานของแอลแล้วว่าแอลเนี่ยคิดว่าคำว่าแพทยศาสตร์หมายถึงอะไรคะสำหรับแอลนะคะแบบสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวเลยก็คือแพทยศาสตร์คือศาสตร์ที่เรียนเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ในหัวเนี่ยจะเห็นภาพของคุณหมอในโรงพยาบาลนะแบบไม่งั้นก็จะเป็นแบบนิสิตแพทย์ในคณะแพทย์อย่างเงี้ยคือแบบคุณหมอเดินตามโรงพยาบาลต่างๆอย่างนี้แล้วก็เรียนจบแล้วไปเป็นหมอถูกต้องใช่เรียนแพทย์จบแล้วไปเป็นหมอใช่เรียนแพทย์จบแล้วเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะเป็นได้ค่ะจริงๆก็เหมือนกับทุกคณะเลยว่าสุดท้ายแล้วมันก็แค่การเรียนเนาะแล้วสุดท้ายพอเราจบแล้วเนี่ยเราจะนำใบปริญญาหรือว่าวุฒิที่เราได้เนี่ยไปทำอะไรต่อก็
แล้วแต่เราเลยแต่ว่าก็เป็นความจริงค่ะที่ส่วนใหญ่ก็จบไปเป็นหมอเนี่ยแหละ ใช่ค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแพทย์เนี่ยแพทยศาสตร์อยู่ในวงกลมหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์สุขภาพใช่ค่ะ ใช่ไหมคะใช่เพราะว่าอย่างวิทยาศาสตร์สุขภาพเนาะมันก็ไม่ได้มีแค่แพทย์อย่างเดียวเพราะว่าเวลาเราดูแลผู้ป่วยคนหนึ่งหรือว่าสุขภาพอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องดูแลอย่างแบบรอบด้านก็ทำคนเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ไหวก็มีเพื่อนร่วมอาชีพหลายอาชีพเลยค่ะค่ะแล้วก็อย่างเช่นหมอฟันใช่ไหมมีใช่หมอฟันมีอะไรอีกเป็นพยาบาลมีค่ะที่ทำงานด้วยกันใช่ค่ะใช่แล้วก็จะเห็นแบบคุณที่เรียนแบบวิทยาศาสตร์สายสุขภาพเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าทำงานร่วมกันมาตลอดเลยใช่โอเคถือว่าน้องแอลก็ถือว่ามีความรู้เกี่ยวกับแพทย์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยใช่โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะในการที่เราเนี่ยก็ดูแลสุขภาพของคนเนาะโอเคถือว่าก็ได้เข้าใจนะว่าพื้นฐานของสองศาสตร์นี้เนี่ยคืออะไรเชื่อว่าผู้ชมเนี่ยก็คงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับสองศาสตร์นี้เนี่ยมากขึ้นแล้วแล้วก็มันก็จะเป็นศาสตร์ที่มีความโดดเด่นในแบบของตัวเองแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าในความโดดเด่นในแบบของตัวเองเนี่ยมันมีอะไรที่สามารถมารวมกันหรือว่าร่วมกันอยู่ได้ค่ะเอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้รู้นิยามพื้นฐานของแต่ละศาสตร์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นแพทยศาสตร์หรือว่ามนุษยศาสตร์นั่นเองทีนี้เข้าสู่คำถามถัดไปกันดีกว่าค่ะพี่อุ้มค่ะแอลอยากรู้ว่ามนุษยศาสตร์กับแพทยศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกันยังไงอ๋อโอเคคำถามนี้อุ้มเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันมากๆเดี๋ยวขออนุญาตไล่ความเกี่ยวข้องที่คิดออกไปทีละอย่างเลยดีกว่าถ้าให้คิดแบบเร็วๆเลยนะเกี่ยวกับแพทยศาสตร์กับมนุษยศาสตร์หรือว่าอย่างที่บางคณะก็เป็นอักษรศาสตร์เนาะก็คือคิดเกี่ยวกับว่าภาษากับแพทย์เนี่ยมันเกี่ยวยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนแพทย์เนี่ยมันใช้ภาษาเยอะมากๆเลยค่ะยกตัวอย่างแรกเลยที่อุ้มคิดมาในหัวได้เลยนะคะเพราะว่าเพิ่งผ่านการสอบมาเนาะก็คืออย่างการเรียนรู้แพทย์เนี่ยก็จะต้องมีคำศัพท์เฉพาะในวงการการแพทย์ที่เยอะมากๆหรือว่าชื่อกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายเนี่ยที่มันเยอะมากๆแล้วนิสิตแพทย์อย่างอุ้มเนี่ยก็จะต้องท่องจำทั้งหมดเลยค่ะให้แอลเดาดีกว่าว่าคิดว่าในร่างกายคนเนี่ยมีกล้ามเนื้อทั้งหมดกี่มัดเอาแบบโบเบ้สายมนุษย์เลยนะได้ขอเดาว่า32น้อยไปเยอะเลยนะจริงๆใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีกล้ามเนื้อเยอะมากกว่า600มัดเลยนะคะซึ่งถามว่าอุ้มจำได้หมดไหมก็ไม่หมดนะก็เท่าที่ได้เรียนดีกว่าเท่าที่ได้ใช้จริงมากกว่าแต่ว่าก็เอาเป็นว่าต้องจำเยอะมากๆเลยค่ะทีนี้การที่จะต้องจำของที่มีเยอะขนาดนี้เนื้อหาเยอะขนาดนี้เนาะแล้วก็แต่ละชื่อเนี่ยบอกเลยว่าอย่างกับคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์ชื่อยาวมากๆมันก็เลยจำเป็นจะต้องเรียนรู้ถึงรากศัพท์แล้วก็ลองแปลคำแล้วก็หาวิธีการจำค่ะยกตัวอย่างดีกว่าอย่างเช่นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงแขนของเราอันแรกอย่างตัวอย่างคือ extensor digitorum ฟังแล้วอุ๊ยอะไรจริงๆมันก็คือ extensor มาจากคำว่า extend ซึ่งก็คือการที่เราทำเหมือนกับว่าทำอย่างนี้เรียกว่า extend ทีนี้ extend เนี่ยเราก็จำอย่างนี้แหละพอ digitorum เนี่ยก็มาจากคำว่า digit ที่แปลว่านิ้วเราก็จะจำได้แล้วว่ามันเกาะกับนิ้วนะแถมมันยังทำให้นิ้วเนี่ย extend ได้พออย่างนี้เราก็จำได้แล้วทั้งชื่อที่ยาวๆแล้วก็ทั้งหน้าที่ของมันด้วยทีนี้ยังมีอีกอย่างเช่น extensor digitorum เนี่ยเขาเกาะทั้ง4นิ้วเนาะก็4นิ้วนี้แต่นิ้วโป้งก็ยังมีอีกนิ้วโป้งก็จะเป็น extensor pollicis longus ก็คือมีแยกของเขาถูกต้องมีแยกขึ้นมาอีกทีนี้ pollicis เนี่ยก็เป็นนิ้วโป้งเนาะส่วน longus เนี่ยทำไมมี longus เนี่ยก็ยาวเพราะว่ามันมีอันที่สั้นด้วยอันที่สั้นเนี่ยก็เป็น extensor pollicis brevisมีทั้ง longus ทั้ง brevis อย่างนี้เราก็ต้องจำให้ได้แหละว่ามันเป็นยังไงอันไหนยาวกว่าอันไหนสั้นกว่าเราก็จำได้หมดแหละทีนี้มันก็ช่วยได้เยอะมากๆก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนแพทย์เนี่ยก็ใช้ภาษาเยอะมากๆอันนี้เป็นเหมือนในส่วนของการศึกษาภาษาเกี่ยวกับละตินเนาะเกี่ยวกับคำศัพท์ทางอนาโตมีต่างๆยังไม่หมดการเรียนแพทย์เนี่ยก็ใช้ภาษาอีกตรงที่ว่าเวลาเราเป็นหมอเนี่ยโตไปเนี่ยเราต้องคอยอัปเดตข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ตลอดว่าการแพทย์เนี่ยเทคนิคใหม่ๆเป็นยังไงเนาะถ้าช้าไปนิดเดียวเนี่ยเราก็ตกเทรนด์แล้วอาจจะรักษาคนไข้ได้อย่างไม่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องค้นคว้าข้อมูลซึ่งข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยจำนวนมากเลยแอลอยู่ในภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยใช่เพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องใช้ภาษาอยู่ตลอดทั้งภาษาอังกฤษหรือบางทีภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนก็เคยจะต้องไปเอางานวิจัยพวกนี้มาแปลเพื่ออ่านเหมือนกันสุดยอดก็ถือว่าต้องใช้เครื่องมือช่วยเยอะก็เป็นเครื่องมือที่เด็กอักษรหรือว่าสายมนุษย์เนี่ยเขาทำไว้ให้นั่นแหละใช่ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงภาษาต่างประเทศไปแล้วว่ามันก็สำคัญแต่ในการที่จะมาเป็นหมอในไทยเนาะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือภาษาถิ่นเนาะอย่างเช่นภาษาที่เราใช้ในประเทศไทย
ภาษาไทยต้องได้เราเป็นคนไทยนะภาษาไทยต้องได้ซักประวัติคนไข้ต้องได้หรือว่าภาษาถิ่นอย่างภาษาอีสานภาษาใต้ภาษาเหนือถ้าเราเป็นหมอเราต้องไปทำงานบริเวณแถวๆนั้นเราก็จะต้องเข้าใจเพราะว่าความเป็นหมอเนี่ยต้องเข้าใจจากการที่คนไข้ให้ประวัติมายกตัวอย่างเคสดีกว่าอย่างเช่นมีคนเนี่ยเขาบอกว่าเคยได้ยินคุณยายนะคะมาบอกว่ายายเหนื่อยยายเหนื่อยคือยายเหนื่อยหรือเปล่าใช่คืออย่างตอนแรกเนี่ยเราอาจจะมองว่าหมออาจจะไม่รู้คำศัพท์นี้แล้วก็จะเดาไปว่าเหนื่อยเมื่อยหรือเปล่าเมื่อยเนื้อตัวเมื่อยกล้ามเนื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะไปรักษาทางฝั่งโรคที่เป็นของกล้ามเนื้อหรือว่า musculoskeletal หรือว่าทางฝั่งกล้ามเนื้อต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อยมันแปลว่าเหนื่อยซึ่งที่คุณยายเขาจะสื่อว่าเหนื่อยเนี่ยเขาหมายถึงว่าเขากำลังเหนื่อยแบบหายใจหอบเหนื่อยมันกลายเป็นโรคทางฝั่งระบบทางเดินหายใจแทนซึ่งมันผิดจากตรงนึงไปอีกตรงนึงเลยแล้วมันเป็นเรื่องของการวินิจฉัยและการที่จะให้การรักษาต่อไปเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คนเป็นแพทย์เนี่ยต้องได้ภาษาอย่างรอบด้านแล้วก็ทำตัวเองให้เข้ากับสังคมหรือว่าคนที่มาหาเราได้ใช่นี่แหละความเป็นแพทย์ที่มันมีความเป็นมนุษย์มากๆเลยใช่ใช่ใช่ทีนี้การสื่อสารของแพทย์เนี่ยมันยังมีอีกค่ะคือจริงๆเราเรียนแพทย์เนี่ยถูกต้องที่เราได้รับการปลูกฝังด้านวิทยาศาสตร์ที่เยอะมากๆแต่จริงๆแล้วเราก็ได้รับการปลูกฝังด้านภาษาหรือว่าการสื่อสารที่เยอะมากๆเช่นเดียวกันตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงที่อยากจะยกตัวอย่างในวันนี้เลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับวาทศิลป์ค่ะเพราะในการปฏิบัติงานเป็นแพทย์เนี่ยเวลาเราต้องแจ้งข่าวว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นโรคหรือมีอาการที่มันก็เป็นโรคภัยเนาะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองหรือชีวิตของคนใกล้ชิดเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องแจ้งสิ่งนี้มันคือการแจ้งข่าวร้ายมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้วาทศิลป์ในการทำเป็นอย่างมากเพราะว่าเวลาเขาเนี่ยคนไข้เนี่ยต้องรู้ว่าตัวเองเป็นโรคเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แย่มากพออยู่แล้วแล้วถ้าเกิดสมมติวิธีการของเราในการบอกเขาเนี่ยไม่ดีไปอีกเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีกจริงใช่แต่ในทางกลับกันเนาะถ้าสมมติเราทำให้มันดีขึ้นได้เนี่ยจากสิ่งที่หนักอยู่อาจจะเบาขึ้นมาได้นิดนึงก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆใช่ใช่ก็คือเป็นทางด้านของความรู้สึกอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่บุ๋มใช่เลยค่ะเพราะว่าหมอเนี่ยก็ต้องใส่ใจคนไข้ในด้านทั้งสุขภาพแล้วก็สุขภาพใจด้วยใช่ใช่ค่ะอย่างเทคนิคในการแจ้งข่าวร้ายเนี่ยก็แบบเขาสอนแพทย์เนี่ยมีเป็นแบบหลักการเลยนะว่าเริ่มจากอะไรต้องเตรียมตัวยังไงทั้งก่อนและหลังการบอกข่าวร้ายก่อนบอกก็ต้องเตรียมคนไข้ให้พร้อมตอนบอกก็ต้องทำให้ดีแต่ไปด้วยความเข้าใจแล้วตอนหลังเนี่ยก็ต้องเช็คอารมณ์ของคนไข้แล้วก็ดูแลคนไข้ให้ถึงที่สุดด้วยรอบด้านสุดๆใช่ค่ะการเรียนหมอเนี่ยไม่ได้เรียนแค่ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเดียวใช่เลยคือบางทีอะค่ะคือแบบพูดได้ไหมแต่ว่าคือว่าบางทีเนี่ยเราเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์มากเกินไปจนลืมความเป็นมนุษย์ไปหรือเปล่าจริงๆแล้วแอลเนี่ยพูดได้อย่างถูกต้องมากๆแล้วก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่อุ้มจะพูดต่อไปเลยอะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเป็นหมอเนี่ยมันจะถูกปลูกฝังด้านเนื้อหาทางการแพทย์ด้านวิทยาศาสตร์ที่เยอะมากๆจนอาจารย์เนี่ยเขาก็กังวลกับเรื่องนี้แล้วก็หมายถึงว่าตระหนักเรื่องนี้มากๆเขาจะสอดแทรกวิชาที่มีความเป็นมนุษย์เนี่ยเข้ามาให้นิสิตแพทย์อยู่เสมอแล้วก็สอนนิสิตทั้งในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็เรื่องของการที่มองคนไข้เนี่ยให้เป็นองค์รวมซึ่งเขามีวิชานะคะที่สอนอย่างนี้ด้วยเขาชื่อว่าวิชามนุษยวิทยาการแพทย์หรือว่าภาษาอังกฤษว่า medical anthropology เขาก็จะศึกษาว่าอิทธิพลของวัฒนธรรมในด้านความเชื่อค่านิยมประเพณีวิถีชีวิตชนชั้นเพศสถานะหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเนี่ยมันส่งผลกระทบกลับมาสู่สุขภาพของคนไข้ได้อย่างไรน่าสนใจมากใช่มันคล้ายๆกับสิ่งที่อักษรเรียนด้วยใช่มันคล้ายมากก็คืออักษรเนี่ยจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้แหละค่ะแบบปนอยู่ในวิชาในอักษรอะไรแบบนี้ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อุ้มบอกเลยคือการมองคนไข้แบบองค์รวมเนี่ยเขาก็มีคำด้วยนะว่า holistic care ซึ่งจริงๆเนี่ยอธิบายหรือพูดคำนี้ไปเนี่ยคนฟังเนี่ยก็อาจจะยังฟังไม่ออกฟังไม่เข้าใจใช่เรามาลองยกตัวอย่างดีกว่าว่าวิธีการ holistic care มันยังไงคล้ายๆกับที่อุ้มเคยถูกสอนมาละกันอย่างเช่นเวลามีคุณยายคนนึงป่วยแล้วต้องมาหาหมอที่โรงพยาบาลถ้าเป็นหมอทั่วๆไปที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่อง holistic care ก็อาจจะมองแค่ว่าไหนดูซิน้ำตาลเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่รักษายังไงจ่ายยายังไงแต่ถ้าเกิดสมมติเรามอง holistic care ได้ด้วยเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าวันนี้ใครพาเขามาหาหมอถ้าเป็นลูกชายเขานี่แล้วลูกชายเขาเนี่ยทำงานอะไรนะทำงานที่ต้องเป็นงานประจำนะวันนี้ที่มาหาหมอเนี่ยต้องลางานมาเลยนะขาดรายได้ไป1 วันทีนี้ถ้าเราเป็นหมอที่ holistic care เราก็จะมองว่าโอเคเราช่วยเหลือคนไข้ได้ยังไงมากกว่านี้บ้างเราอาจจะยังลองมองว่าเนี่ยโอ้โหเดือนนี้คนไข้มีนัดหมออีก3 ครั้งเลยนะต้องมา OPD มาโรงพยาบาลอีก3 ครั้งเลยนะลูกเขาต้องมาทุกครั้งเลยหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมติเรามีวิธีไหนไหมในโรงพยาบาลที่ช่วยให้คนไข้เนี่ยสามารถหาหมอทั้ง3 แผนกนี้ในครั้งเดียวได้ไหม
เป็นไงน่าคิดไหม น่าคิด ใช่แล้วมันก็เป็นระบบที่ใหญ่มากเลยเนาะแบบเขาต้องคิดแบบเป็นทั้งระบบเลยอะใช่ ก็คือไม่ได้มองแค่ตัวคนไข้แต่ว่ามองรอบตัวคนไข้ด้วย ใช่แล้วก็รักษาคนไข้แบบองค์รวมเพราะว่าวิถีชีวิตของคนไข้เนี่ยมันส่งผลต่อการเป็นโรคของคนไข้ได้อย่างเช่นนอนดึกก็อาจจะส่งผลให้เป็นโรคหรือการที่เราเป็นโรคเนี่ยก็ส่งผลกลับไปสู่วิถีชีวิต เช่นเป็นโรคก็อาจจะทำให้ทำงานไม่ได้อาจจะต้องลาออกจากงานใช่ซึ่งจริงทั้งหมดเนี่ยพื้นฐานเลยนะทั้งหมดเลยอ่ะมันคือสิ่งที่เรียกว่า empathy แอลรู้จักคำนี้ไหมคะให้แอลแปลให้คุณผู้ชมดีกว่าว่าแปลเป็นไทยว่าอะไรก็คือให้คุณผู้ชมแปลเองดีกว่าเอาเดี๋ยวอุ้มช่วยแปลดีกว่าเอาเป็นว่า empathy เนี่ยมันคือคำว่าความเห็นอกเห็นใจแล้วความเข้าอกเข้าใจเนาะซึ่งอุ้มรู้สึกว่ามันจริงที่มันใช้ในวงการการแพทย์แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีดินพื้นฐานเลยแล้วเชื่อว่าคณะมนุษยศาสตร์หรือว่าคณะอักษรเนี่ยก็โอ้โหเน้นเรื่องนี้เช่นเดียวกันมันเป็นพื้นฐานเลยเนาะใช่แล้วก็คือการเรียน empathy เนี่ยรู้สึกว่าก็อย่างที่ลุงพูดไปเนาะมันไม่ใช่แค่ทางด้านศาสตร์การแพทย์หรือว่าศาสตร์ทางที่เรียนเกี่ยวกับมนุษย์เท่านั้นแต่ว่าคนที่เรียนศาสตร์อื่นๆเนี่ยก็สามารถมี empathy ต่อคนในสังคมได้เหมือนกันใช่มันเป็นคำที่จริงๆมันเป็นคำที่เปลี่ยนชีวิตอุ้มเลยอะจริงๆตอนก่อนมาเรียนแพทย์เนี่ยอุ้มก็ได้มีโอกาสรู้จักคำนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีความเห็นอกเห็นใจระดับหนึ่งแต่พอมาเรียนในแพทย์เนี่ยเขาเน้นย้ำคำนี้มากๆแล้วเราก็ไม่ได้นำความรู้ที่เราได้จากเรื่อง empathy เนี่ยใช้ให้กับวงการการแพทย์แต่อุ้มก็รู้สึกว่าอุ้มสามารถมองทุกคนหรือว่ามองสังคมได้อย่างแบบเข้าอกเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเรามองโรคได้อย่างแบบมีความสุขมากขึ้นด้วยอ่ะเพราะเวลาเราเอมพัตตี้คนอื่นได้เราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยถูกต้องจริงๆมันเป็นแบบ magic word นิดนึงใช่โอเคทีนี้เรามาพูดกันเรื่องสุดท้ายที่อุ้มนึกถึงเลยเวลาที่พูดถึงคำว่ามนุษยศาสตร์กับแพทยศาสตร์เกี่ยวข้องกันยังไงนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ medical ethics ค่ะหรือว่าจริยธรรมทางการแพทย์เพราะว่าในการเรียนแพทย์เนี่ยเขาก็ปลูกฝังเรื่องนี้กันเยอะมากๆแล้ววิชา ethics เนี่ยmedical ethics ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ethics เนาะแล้ว ethics เนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องนำหลักต่างๆที่เรายึดถือเนี่ยซึ่งเราให้ความสำคัญกับทุกหลักเลยเนาะแต่ว่ามันก็มาคิดในสถานการณ์ต่างๆที่เป็นสถานการณ์จำเพาะที่มันอาจจะเกิดความขัดแย้งระหว่างหลักที่เรายึดถือแต่ละหลักได้ทำให้เราอาจจะต้องตัดสินใจซึ่งในหลักการแพทย์เนี่ยมันจะมี4หลักค่ะที่เรายึดถือเป็นหลักเลยก็คืออันแรกชื่อว่า beneficence หรือว่าประโยชน์สูงสุดของคนไข้เป็นสำคัญอันที่2ชื่อว่า non maleficence หรือว่า do no harmก็คือการไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายหรือเป็นผลเสียแก่คนไข้โอเคอันที่3ก็คือ justice ก็คือการความเท่าเทียมแล้วก็ความยุติธรรมในการรักษาแล้วก็อันที่4ก็คือ autonomy หรือว่าสิทธิในการตัดสินใจของคนไข้ใช่ซึ่ง4หลักนี้เนี่ยก็คือแพทย์ทุกคนยึดถือแต่ว่าในบางครั้งมันก็อาจจะขัดกันได้แล้วก็มันเลยเป็นวิชาที่ต้องใช้ศิลปะในการตัดสินใจและต้องใช้ความเป็นมนุษย์มากๆในการเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ใช่ใช่มันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอะที่รู้สึกว่าในฐานะนิสิตแพทย์คนหนึ่งอะการเข้าใจมนุษยศาสตร์หรือว่าเข้าใจความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆแล้วก็มีประโยชน์กับการเป็นแพทย์ในอนาคตต่อไปมากจริงๆโอเคเพื่อที่จะแบบสรุปรวบยอดเลยละกันแล้วตอบคำถามน้องแอลแบบทีเดียวอีกครั้งเลยว่าวิชาแพทยศาสตร์เนี่ยกับมนุษยศาสตร์มันมีความเกี่ยวข้องกันไหมก็ขอบอกเลยอีกครั้งว่าเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมามองกันดูดีๆแล้วเนี่ย2ศาสตร์นี้มันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์อยู่แล้วเพราะว่าอย่างแพทย์ก็ศึกษาเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์เนาะแล้วก็ศึกษาที่จะรักษาโรคภัยไข้ป่วยของมนุษย์เนาะเพื่อให้มันดีขึ้นหรือมนุษยศาสตร์ก็อยากจะเข้าใจมนุษย์เนาะเพื่อที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันได้อย่างดีขึ้นสุดท้ายคนทั้ง2ศาสตร์นี้เนี่ยก็อยากที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ได้อย่างดียิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมากจริงๆแล้วก็สำคัญมากจริงๆค่ะที่แพทย์เนี่ยก็ต้องมีเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ด้วยค่ะโอเคก็เมื่อกี้เนาะได้ฟังทางฝั่งของอุ้มไปแล้วเนาะเกี่ยวกับความเห็นเกี่ยวกับว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงทีนี้ขอถามแอลกลับบ้างเลยดีกว่าเพราะว่าอยากฟังความเห็นของแอลบ้างอะว่าในเรื่องของแพทยศาสตร์เนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องกับมนุษยศาสตร์เนี่ยแอลเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ะคือว่าคิดว่ามันเกี่ยวข้องกันแล้วก็มีเยอะมากจนเราต้องโน้ตมาเลยพี่อุ้มเพราะว่าข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนั่นเองโอเคถือว่าทำงานไปมากๆแอบดูก่อนถ้างั้นเรามาเข้าเรื่องแรกกันเลยค่ะเราคิดว่ามนุษยศาสตร์กับแพทยศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกันที่เห็นได้ชัดเจนนะเรื่องแรกเลยก็คือความหลากหลายของมนุษย์ในสมัยก่อนที่แบบจนตอนเนี้ยมันพัฒนามามากยิ่งขึ้นแล้วค่ะก็คือยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม LGBTQIAP+ เนาะในสมัยก่อนเนี่ยคนกลุ่มนี้ค่ะเขาจะถูกผลักออกไปจากสังคมเลยคือว่าเรียกได้ว่าถูกกีดกันเลยเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่มีความเข้าใจหรือว่าคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับความหลากหลายเขาคิดว่าเพศเนี่ยจะต้องเป็นแบบเพศที่1เพศที่2เท่านั้นอะไรแบบนี้แต่ว่าหลังจากที่
ศาสตร์ทางการแพทย์แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยเข้ามาค่ะมันก็ทำให้คนในสังคมเนี่ยเรียนรู้ถึงความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าการแพทย์เนี่ยนะคะเป็นเครื่องมือที่เปิดโลกมนุษย์แล้วก็ขับเคลื่อนสังคมได้เลยค่ะพี่อุ้มจริงๆในฐานะของคนคนหนึ่งเนาะที่ก็อยู่ในวงการการแพทย์ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยที่ความรู้ทางการแพทย์เนี่ยจะสามารถทำให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจความหลากหลายโดยเฉพาะทางเพศได้มากยิ่งขึ้นเนาะใช่แล้วค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับทางแพทย์อยู่มากแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่วงการการแพทย์เนี่ยจะทำให้เรื่องนี้มันไปข้างหน้าขับเคลื่อนไปข้างหน้าและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ทำให้มันถอยหลังด้วยถูกต้องใช่แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากๆเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยคนไข้นะคะของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยบางคนก็เป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศก็เป็นเรื่องที่สำคัญไปอีกอ่ะที่จะต้องเข้าใจคนกลุ่มนี้ให้มากๆเลยค่ะใช่แล้วค่ะทีนี้เรื่องถัดไปยังมีอีกนะคะก็คือเรื่องอิสระวิสัยหรือว่า free will นั่นเองก็คือวิชาเนี้ยนะคะเป็นวิชาที่เปิดสอนอยู่ในอักษรเนาะชื่อวิชาว่าวิชาปรัชญาทั่วไปนั่นเองก็คือเด็กอักษรเนี่ยจะได้เรียนกันนะคะก็คือว่าเรื่องนี้นะคะมันจะมีเรื่องนึงเนี่ยที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับการแพทย์เหมือนกันใช่ค่ะนั่นก็คือเรื่องของอิสระวิสัยนั่นเองที่เราพูดไปเมื่อสักครู่เนาะหรือว่าเด็กอักษรเนี่ยจะเรียกกันง่ายๆว่า free willจริงๆเป็นคำศัพท์ที่อย่างอุ้มเรียนทางแพทย์เนี่ยก็ไม่ค่อยเคยได้ยินอาจจะเป็นคำศัพท์ที่ทางอักษรคุ้นเคยกันมากกว่าใช่แล้วค่ะก็คือเรื่องของอิสระวิสัยเนี่ยนะคะคือเรื่องเกี่ยวกับที่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นนายตัวเองค่ะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเองเลยเรียกได้ว่าเราสามารถเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองได้เลยเข้าใจใช่ก็คืออาจารย์เนี่ยจะให้เราตั้งคำถามว่า free will เนี่ยมีอยู่จริงไหมนั่นเองแล้วก็ได้ลองตั้งคำถามกับมนุษย์หลายๆรูปแบบเลยนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยจิตเวชคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคจิตเภทนั่นเองใช่ก็คือเราจะตั้งคำถามกันว่าบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยเขามีอิสระวิสัยหรือว่า free will ที่จะเป็นอาชญากรจริงไหมโอ้โหตั้งแต่ฟังคำถามที่แอลพูดขึ้นมาเนี่ยมีแต่คำถามที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการตั้งคำถามที่เราไม่ค่อยเคยได้ยินในคนทั่วๆไปใช่แล้วก็รู้สึกว่าต้องเป็นคนที่เรียนเกี่ยวกับด้านนี้เลยอะที่จะศึกษาไปด้านนี้ลึกๆเนาะแต่ว่าเนี่ยคำถามสุดท้ายเลยที่แอลได้ถามขึ้นมาเมื่อกี้อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยจิตเวชกับการที่ว่าเขาเนี่ยลงมือการฆาตกรรมซึ่งเรารู้สึกว่าการตอบคำถามเนี้ยมันดูซับซ้อนมากๆเลยอะแบบเราต้องเข้าใจทั้งเรื่องของปรัชญาได้อย่างดีมากๆเรื่องของฟรีวิลได้อย่างดีมากๆแล้วก็ต้องเข้าใจทั้งทางแพทย์ที่เป็นเรื่องของตัวโรคด้วยเนาะว่าตัวโรคเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ร่างกายเขาเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงหรือว่าส่งผลยังไงต่อการกระทำของเขาเพราะถ้าไม่เข้าใจทั้งสองเรื่องนี้โดยลึกซึ้งเนี่ยก็จะตอบคำถามนี้ไม่ค่อยได้แล้วก็เชื่อว่ามันก็น่าเป็นเรื่องที่คนที่เชี่ยวชาญทั้งสองเรื่องเนี่ยมาคุยกันแล้วก็ตอบคำถามด้วยกันคือไม่แน่ว่าอาจารย์ของเราจะคุยกันเรื่องนี้ใช่ก็คือมันจะสรุปได้ว่าผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเวลาก่ออาชญากรรมขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการก่ออาชญากรรมเองคือตัวตนของเขาเนี่ยต้องการเองหรือว่าเป็นเพราะตัวโรคทำให้เขาก่ออาชญากรรมขึ้นมาจริงน่าสนใจมันเป็นเรื่องที่แบบมันน่าสนใจที่จะตั้งคำถามแบบนี้ก็คือตอนแรกเนี่ยก่อนเข้ามาเรียนอักษรเราไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยแต่พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เปิดโลกแล้วก็เปิดมุมมองเหมือนกันทางด้านแบบการที่อักษรเนี่ยวิชาปรัชญาไปเชื่อมโยงกับวิชาทางด้านการแพทย์ได้ใช่จริงๆมันตั้งแต่พูดมาเนี่ยมีแต่เรื่องที่แบบมันแบบแอดวานซ์ไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามันสองศาสตร์นี้มันเกี่ยวข้องกันเยอะเนาะใช่แล้วค่ะพี่อุ้มแต่ว่ายังไม่หมดต้องมีเยอะมากเลยบอกแล้วน้องแอลสุดยอดมากเรื่องถัดไปก็คือเรื่องวรรณคดีที่มีเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์นั่นเองยังไงคะเรื่องอะไรดีทุกคนอาจคิดว่าเรียนอักษรเนี่ยเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับการแพทย์แต่จริงๆแล้วมันมีนะคะทุกคนเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินผ่านหูได้อ่านผ่านตากันมาแล้วนั่นก็คือยกตัวอย่างเช่นเรื่องเท้าแสนปมเคยได้ยินใช่ไหมใช่อันนี้เคยได้ยินค่ะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงเคยได้ยินเกี่ยวกับเท้าแสนปมใช่แล้วก็คือเท้าแสนปมเนี่ยนะคะจะเป็นคนคนนึงค่ะก็คือเขาเนี่ยจะมีแบบปุ่มขึ้นตามตัวใช่ไหมมีหลายปุ่มมากจนคนเรียกเขาว่านายแสนปมนั่นเองซึ่งเท้าแสนปมเนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นชื่อโรคทางการแพทย์ในปัจจุบันด้วยถูกต้องไหมคะใช่ค่ะอย่างโรคเท้าแสนปมในการแพทย์เนี่ยเขาก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า neurofibromatosis ค่ะใช่ซึ่งก็เป็นโรคทางการแพทย์จริงๆแล้วก็มีการรักษาจริงๆใช่ซึ่งก็ไปปรากฏในวรรณกรรมด้วยถูกต้องแล้วทีนี้ค่ะโรคเท้าแสนปมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแค่ทางการแพทย์เท่านั้นแต่ว่าเกี่ยวกับทางสังคมด้วยนั่นก็คือโรคนี้นะคะมันอาจจะนำไปสู่ social stigma หรือที่แปลเป็นไทยว่าการตีตราทางสังคมก็คืออาจทำให้คนที่เป็นโรคนี้ค่ะถูกกีดกันออกไปจากสังคมเนี่ยแหละ
ก็คนอาจจะหวาดกลัวที่เขาเป็นโรคนี้ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยโรคนี้ไม่ได้ติดต่อทางการสัมผัสได้ใช่ไหมคะพี่อุ้มแต่ว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมใช่จริงๆมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่าวงการทางการแพทย์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่จะต้องทำหน้าที่ในการส่งต่อความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคต่างๆเพราะว่าอย่างเท้าแสนปมเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นโรคที่เขาต้องหวาดกลัวหรือว่าต้องตีตัวออกห่างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่โรคติดต่อด้วยซ้ำแล้วก็มันเป็นโรคที่เป็นทางพันธุกรรมค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถติดต่อกันได้ด้วยการมาอยู่อย่างนี้เนาะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปใส่ความรังเกียจหรือว่าไปกีดกันเขาออกจากสังคมถูกต้องใช่ค่ะแล้วจริงๆมันไม่ใช่แค่โรคนี้เท่านั้นโซเชียลสติ๊กมาเนี่ยเกิดขึ้นกับหลายๆโรคด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่ามันยังมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่วงการการแพทย์ยังต้องส่งต่อความเข้าใจเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆถ้าตัวโรคเนี่ยถูกเข้าใจผิดไปแล้วน่ากลัวไปกว่านั้นถ้าคนที่เป็นโรคเนี่ยถูกเข้าใจผิดไปอีกและถูกเลือกปฏิบัติใช่แล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญอะแล้วเราก็รู้สึกว่าทำยังไงดีนะให้ช่วยได้มากกว่านี้มันเป็นความท้าทายของการแบบเป็นหมอเนาะว่าทำยังไงให้มันมากไปกว่าการรักษาคนไข้ให้ดีในตัวโรคอะแต่ให้เขามีชีวิตในสังคมที่ดีได้ด้วยอะใช่แล้วแล้วก็ประเด็นเรื่องโซเชียลสติ๊กมาเนี่ยค่ะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่เด็กสายมนุษย์เองเนี่ยก็ควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ตระหนักไว้ด้วยเหมือนกันว่าเราก็ไม่ควรที่จะไปเลือกปฏิบัติกับคนอื่นในสังคมเหมือนกันค่ะใช่เลยแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้อย่างเดียวพูดไปโอ้โหน้องแอลเยอะมากค่ะพี่อุ้มทีนี้ความสำคัญเนาะของสองศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือด้วยความที่เด็กสายอักษรใช่ไหมคะเขาเป็นแบบว่ามีโอกาสในการทำงานเชิงวิชาการเยอะมากๆด้วยแล้วงานวิชาการที่เขาเขียนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการอ้างอิงถึงการแพทย์บ้างและงานวิชาการเหล่านี้ก็จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะอีกด้วยดังนั้นนะคะคิดว่าการที่เด็กสายมนุษย์หรือว่าอักษรเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการแพทย์บ้างมันจะเป็นเรื่องนี้ต่อตัวเด็กสายมนุษย์เองแล้วก็สังคมด้วยเพราะว่าการให้ความรู้หรือว่าข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะต่อสังคมใช่แล้วก็จริงๆมันก็มีตัวละครหรือว่ามีอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับความรู้ทางการแพทย์เกี่ยวกับวงการการแพทย์มาด้วยเนาะใช่แต่ว่าไม่ใช่แค่งานเชิงวิชาการค่ะพี่อุ้มยังไงคะเพราะว่าเด็กสายมนุษย์เนี่ยนะคะเขาทำงานสื่อบันเทิงอีกเนี่ยได้ว่าอยู่ทุกวงการอยู่ทุกที่ใช่เพราะว่าก็เป็นสายมนุษย์อะเนาะมันก็ใช่แล้วค่ะงานด้านสื่อบันเทิงเนี่ยจะยกตัวอย่างให้ก็คือมีรุ่นพี่คนหนึ่งในคณะอักษรนะคะเขาเป็นผู้กำกับคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือชื่อเรื่องว่า Freelance ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอเคยได้ยินแล้วก็เคยได้มีโอกาสได้ดูด้วยค่ะจริงๆได้ดูตั้งแต่ตอนที่อุ้มยังไม่เป็นนิสิตแพทย์เลยอะขนาดตอนนั้นยังอินเลยอะแล้วตอนนี้ก็ยังอินอยู่สิกว่าเดิมอินกว่าเดิมเพราะว่าได้เข้ามาสัมผัสมากขึ้นยังไงคะหนังก็คือว่าหนังเรื่องนี้ใช่ไหมคะเด็กสายมนุษย์เนี่ยเป็นคนผลิตสื่อออกมาเรียกได้ว่าเขามีอำนาจและอิทธิพลในการนำเสนอความรู้ที่ถูกต้องทางด้านการแพทย์เนี่ยให้แก่คนในสังคมจริงนะดังนั้นสิ่งที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเด็กสายมนุษย์เนี่ยควรมีความรู้ทางด้านการแพทย์ก็ยิ่งถูกต้องขึ้นไปอีกใช่ไหมคะใช่ค่ะอย่างที่บอกเลยถ้ามันเป็นสื่อแล้วก็ออกสู่สาธารณชนเนาะมันนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยว่าทุกองค์ประกอบเนี่ยมันควรจะถูกต้องแล้วก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับสังคมแล้วก็หรือว่าสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมใช่อย่างนี้ก็เป็นแบบหนึ่งหนังที่มีตัวเอกเป็นหมอเนาะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทำได้อย่างดีเนี่ยมันก็ช่วยให้คนเข้าใจหมอได้มากขึ้นใช่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำงานแค่วงการภาพยนตร์หรืองานวิชาการเท่านั้นเพราะว่าเด็กสายมนุษย์เนี่ยนะคะเราเนี่ยยังสามารถสร้างความเข้าใจในอาชีพแพทย์แล้วก็มีเอมพาธีต่อแพทย์ได้ด้วยก็คือเนี่ยนะคะเคยเห็นในแบบโซเชียลมีเดียเนาะก็คือมีแพทย์ท่านหนึ่งออกมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาประสบในโรงพยาบาลก็คือว่ามีคนไข้คนหนึ่งเนี่ยค่ะมาโรงพยาบาลแล้วก็มาโรงพยาบาลในช่วงพักกลางวันเนี่ยค่ะพี่อุ้มแล้วทีเนี้ยก็มาถามว่าคุณหมอเนี่ยต้องพักกลางวันด้วยหรอตรงนั้นเนี่ยแอบช็อกเหมือนกันนะเพราะว่าในเมื่อหมอเนี่ยก็เป็นอาชีพหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันใช้ชีวิตประจำวันเหมือนมนุษย์ทั่วไปดังนั้นการพักกลางวันของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะได้ใช่ไหมคะใช่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า empathy เนี่ยตอนแรกเนี่ยอุ้มได้พูดไปแล้วตอนที่พูดถึงเรื่องของแพทย์ว่าเราเนี่ยมี empathy ต่อคนไข้อย่างเคสที่น้องแอลยกเมื่อกี้เลยว่าคนไข้เนี่ยตอนเที่ยงแล้วยังรอตรวจอยู่จริงๆไม่ใช่ว่าเขามาโรงพยาบาลตอนเที่ยงหรอกแต่ว่าเขามาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ด้วยคิวด้วยอะไรต่างๆทำให้เขายังต้องรอคิวจนถึงตอนเที่ยงยังไม่ได้ตรวจเราเนี่ยก็เอมพัตตี้คนไข้มากๆแล้วว่ามันก็น่าเห็นใจมากๆแล้วที่เขาเนี่ยต้องอยู่มาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ตรวจแต่ในขณะเดียวกันคนไข้เนี่ยก็ถามหมอด้วยคำถามที่หมอหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าจึ๊ก
จึกนิดนึงแต่ถามว่าเราเข้าใจกันได้เนาะเราก็เอมพัตตีคนไข้ในขณะเดียวกันมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันถ้าคนไข้เนี่ยสามารถเอมพัตตีคุณหมอได้ใช่คำว่าเอมพัตตีนี่มันคือเราก็ลองมองในมุมเขาแล้วกันว่าเขาก็มีสถานการณ์ที่จำกัดหลายๆอย่างเนาะข้อจำกัดหลายๆอย่างอาจจะทำให้คุณหมอเนี่ยอาจจะยังตรวจคนไข้ไม่ทันเวลาคนไข้อาจจะยังไม่ได้ตรวจในขณะเดียวกันเนี่ยคุณหมอก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดที่จะต้องพักบ้างเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันยังคงประสิทธิภาพเดิมได้ใช่เราคงไม่อยากทำงานกับหมอที่อดข้าวมานานจนน้ำตาลตกหรือว่าหมอที่อดนอนมานานจนไม่มีสติที่ดีไปรักษาคนไข้อยู่แล้วทุกคนก็มีข้อเงื่อนไขของตัวเองแล้วก็เรื่อง empathy นี่มันก็เป็นคำที่ช่วยทุกๆคนในสังคมจริงๆใช่แล้วค่ะแล้วในฐานะที่เป็นเด็กสายมนุษย์เนาะก็อยากจะบอกว่าการที่เราเรียนเกี่ยวกับมนุษย์นะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจคอนดิชันของแพทย์ได้ใช่เพราะว่ามี empathy ต่อแพทย์ใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหมอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนะคะใช่เป็นประโยชน์ที่จริงมากๆว่าสุดท้ายหมอก็แค่มนุษย์คนหนึ่งเนาะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าสมมติสักวันหนึ่งแบบทุกคนก็จะเอมพัตตีต่อหมอได้เชื่อว่าทุกคนก็เอมพัตตีต่อหมออยู่แล้วแล้วก็นั่นแหละมันก็มีหลายๆมุมมองที่สามารถแบบเอมพัตตีต่อกันและกันได้แล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายอ่ะหมอเองก็อยากให้คนไข้ได้สิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วส่วนคนไข้เองก็สามารถเห็นใจหมอได้เช่นเดียวกันโอเคถือว่าวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องที่เราเนี่ยได้คุยกันแบบเยอะมากๆเลยเนาะเกี่ยวกับทั้งเรื่องของฝั่งของเด็กที่เรียนคณะแพทย์อย่างอุ้มแล้วก็จากฝั่งมุมมองของเด็กที่เรียนคณะอักษรศาสตร์อย่างแอลค่ะใช่ค่ะก็จากที่คุยกันไปเมื่อกี้นะคะพี่อุ้มตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าศาสตร์ทางด้านการแพทย์กับศาสตร์สายมนุษย์เนี่ยก็ดูจะห่างกันมากด้วยใช่แต่ว่ายิ่งเข้ามาเรียนอักษรเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่ามันก็มีความเกี่ยวข้องกันแล้วจากตอนนี้ที่ได้คุยกับพี่อุ้มเมื่อกี้นี้เลยก็รู้สึกว่ามันยิ่งเกี่ยวข้องกันมากขึ้นไปอีกค่ะจริงค่ะเพราะว่าพอเรายิ่งคุยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันเยอะมากๆแล้วก็อย่างที่บอกเลยมันทำเกี่ยวกับมนุษย์ทั้งคู่เนาะเกี่ยวกับการดูแลให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าที่วันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่คนจากทั้งสองสายเนาะมาคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าสุดท้ายพอจบไปเนี่ยเวลาเราจบไปเนี่ยหรือคนที่จบจากสองศาสตร์นี้ไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีโอกาสในอนาคตที่มาทำโปรเจกต์สักอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกันทั้งสองศาสตร์ใช้ความรู้ความชำนาญเนาะที่เขาได้เรียนมาในสาขาของตนเองเนี่ยมาร่วมกันแล้วก็ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้สังคมเนี่ยมันดียิ่งขึ้นเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่อยู่ในอนาคตแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีถ้ามันเกิดขึ้นใช่แล้วหลังจากที่คุยกับพี่อุ้มมานานเราสงสัยค่ะว่าแบบว่าพอเรียนจบไปแล้วเนี่ยพี่อุ้มอยากเป็นหมอสาขาอะไรโอเคก็ต้องขอตอบจากณปัจจุบันเลยเนาะเพราะว่าอย่างการเรียนแพทย์เนี่ยก็จะมีการได้เรียนไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยนความชอบตัวเองหรือเจอสิ่งที่ชอบมากกว่าได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าให้ตอบตอนนี้เนี่ยก็อยากที่จะเป็นหมอสูเป็นตัวแม่เป็นตัวสุตินารีใช่เป็นแม่ตัวอะไรอีกตัวมันดาตัวมาเธอตัวสุตินารีโอเคครบเลยใช่ก็จริงๆแล้วเหตุผลก็คือชอบเกี่ยวกับการที่หมอสูเนี่ยเขาก็เป็นหมอเนาะที่ได้ดูเกี่ยวกับเด็กที่แบบคนท้องเนาะรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่การท้องเนี่ยมันดูไม่ใช่ความเจ็บป่วยที่เป็นความเศร้าใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราได้ดูแลคุณแม่เนาะที่กำลังท้องใช่ถึงแม้บางครั้งในการแพทย์การท้องมันก็อาจจะเป็นการเจ็บป่วยนี่แหละนี่เหรอคะใช่เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยเวลาอยู่ในภาวะท้องเนี่ยมันเป็นภาวะที่ไม่ใช่ภาวะที่สบายของร่างกายเรามีอะไรที่เราต้องดูแลคนไข้เป็นพิเศษหลายๆเรื่องมากๆในการดูแลคนท้องเนาะใช่แต่ว่าในความรู้สึกคือคนเป็นแม่เนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยินดีที่มีลูกอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นอาชีพที่น่าทำสาขาที่น่าเรียนณตอนนี้ด้วยมีการออกตัวด้วยใช่แล้วอยากทำความรู้จักแอลเพิ่มบ้างดีกว่าแล้วก็คุยกันมายาวนานมากๆแล้วก็ให้คุณผู้ชมรู้จักแอลด้วยแล้วอย่างแอลเนี่ยเวลาจบอักษรไปเนี่ยแอลอยากทำอะไรต่อจริงๆเนี่ยคนในอักษรเนี่ยจะรู้กันเองว่าเราอยู่ทุกวงการแต่ว่าสิ่งที่เราอยากทำต่อก็คืออยากเป็นเซเลบค่ะโอเคดาราสาวเป็นเซเลบริตี้ดาราสาวโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่ก็จะรอดูน้องแอลในจอทีวีจอมือถือทุกอย่างช่องทางได้เลยค่ะพี่ได้ก็ถือว่าวันนี้เราคุยกันแบบแป๊บนึงเราก็รู้สึกว่าเวลามันก็แบบผ่านไปเร็วมากๆแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันเยอะมากๆแล้วก็ได้รู้จักกับแอลด้วยอ่ะสนุกมากๆวันนี้ที่นี้รายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่คุยแล้วมันก็สนุกแล้วก็มีเวลาน้อยมากๆใน EP 1อะรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มใจเลยอะแอลแสดงว่าต้องมี EP ถัดไป
และใน EP ถัดๆไปนะคะก็จะมีเนื้อหาที่น่าสนใจเนี่ยรอทุกคนอยู่ค่ะ ต้องค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะขอสปอยเนื้อหาเล็กๆเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราจะมีหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับละครแล้วก็การแพทย์ค่ะแอล น่าสนใจมากพี่อุ้มมันคืออะไร ใช่อุ้มก็สงสัยเหมือนกันว่ามันคืออะไรแล้วก็รู้สึกว่าสองสิ่งนี้เนี่ยจะมาเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันได้ยังไงนะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่ายังมีวรรณกรรมและสื่อกับการแพทย์อีกค่ะพี่อุ้ม โอ้โห น่าสนใจทั้งสองหัวข้อเลย แล้วก็ ถูกต้อง จะขอบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือแขกรับเชิญค่ะที่จะมาใน EP ถัดๆไปค่ะ เพราะว่าจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะในแต่ละด้านเลย ใช่แล้ว ต้องขอบอกเลยว่าน่าติดตามแล้วก็เชื่อว่าฟังเพลินแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าอยากติดตามรายการดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ช่วยกด Subscribe นะคะที่ YouTube ELSA Thailand ตรงนี้เลยค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ TikTok มนุษย์ Hospital นะคะ ใช่ ฝากทั้ง2ช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะทั้งอุ้มแล้วก็แอลขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ